คงกับมิ่งเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ยังเด็กทั้งสองมีบ้านอยู่ใกล้กันเติบโตมาด้วยกันร่ำเรียนหนังสือนั่งหากับหลวงตาที่วัดพร้อมๆกันจนกระทั่งทั้งสองเติบโตขึ้นเป็นหนุ่มก็ยังคงคบหากันอย่างสนิทสนมจนใครๆก็มองว่าทั้งสองนั้นเป็นเพื่อนรักเพื่อนเกลอกันที่ตายแทนกันได้คงเป็นชายหนุ่มที่มีรูปร่างสูงใหญ่กำยำผิวคล้ำใบหน้าคมคายแต่ออกดุดันส่วนมิ่งนั้นน่าจะเรียกว่าอยู่ตรงข้ามกันกับคงมิ่งเป็นชายหนุ่มที่มีรูปร่างสูงแต่ไม่ได้กำยำล่ำสันเท่าเพื่อนเขามีผิวค่อนข้างขาวแต่เป็นเพราะต้องทำงานกลางแจ้งจึงทำให้เขามีผิวสีเข้มขึ้นกว่าเมื่อครั้งยังเป็นเด็กนิดหน่อยแต่ก็ยังพอมองออกว่าสีผิวเดิมของเขานั้นเป็นเช่นไรมิ่งเป็นคนที่พูดจาสุภาพแต่คงกลับตรงข้ามทั้งสองต่างกันจนไม่น่าจะเป็นเพื่อนสนิทกันได้แต่ทว่าทั้งคงและมิ่งก็คบหากันมานานปีเทียบเท่าอายุของพวกเขาทั้งสองมีอาชีพเป็นคนหาของป่าและล่าสัตว์เมื่อได้สัตว์มาก็จะชำแหละเนื้อไปขายในตลาดบางครั้งได้สมุนไพรเครื่องหอมหรือไม้ป่าแปลกๆมาก็จะนำมาขายเช่นเดียวกันแต่จะเป็นฝ่ายมิ่งที่นิยมหาพวกไม้หอมและไม้ป่าหายากส่วนคงจะชอบล่าสัตว์มาชำแหละเนื้อขายเสียมากกว่าแต่กระนั้นทั้งสองก็ยังทำรายได้จากอาชีพนี้ได้ดีทั้งคู่เงินที่ได้มาจากการขายเนื้อสัตว์และหาของป่านั้นมิ่งจะเก็บหอมรอมริบเอาไว้เพราะเขามีแม่ต้องดูแลส่วนคงฐานะทางบ้านของเขาไม่ได้เดือดร้อนอะไรนักพ่อกับแม่ต่างมีอาชีพค้าขายด้วยกันทั้งคู่คงจึงกินใช้คนเดียวจากเงินที่เขาหามาได้การกินใช้ของคงจะหมดไปกับเหล้ายาปลาปิ้งทั้งหลายบางครั้งก็เลี้ยงเหล้าเพื่อนฝูงทีละหลายๆคนส่วนมิ่งนั้นเป็นคนที่ไม่แตะต้องเรื่องอบายมุขแม้เพื่อนสนิทยังคงจะขยันขยอให้ดื่มหรือเล่นการพนันมากเพียงใดก็ตามไม่เอาละทุกวันนี้หาของป่าล่าสัตว์มาขายก็บาปพอแล้วเอ็งยังจะให้ข้าไปบาปเพิ่มอีกหรือมิ่งเอ่ยกับเพื่อนรักเมื่อถูกชักชวนให้ร่วมวงสุราด้วยกันจะบาปอะไรนักหนากันเชียวยังไงเองกับข้าก็บาปพอๆกันอยู่แล้วแค่เพิ่มกินเหล้าเข้าไปอีกนิดหน่อยจะเป็นไรไปคงว่าอย่างนั้นส่วนเพื่อนร่วมวงคนอื่นๆก็พากันเฮฮาสนับสนุนพวกเองสนุกกันไปเถอะข้าจะไปหาหลวงตาที่วัดสักหน่อยมิ่งปฏิเสธแล้วเดินจากมาแต่หูยังได้ยินเสียงเพื่อนดังมาแว่วๆอีกหน่อยถ้าแม่มันตายมันหมดภาระสงสัยไอ้มิ่งจะบวชแน่เว้ยพวกเรามิ่งไม่ได้เก็บคำพูดล้อเลียนของเพื่อนมาเป็นอารมณ์ชายหนุ่มจึงรีบเดินไปหาหลวงตาที่วัดเพื่อดูว่าท่านสบายดีหรือเปล่าเพราะเขาไม่ได้ไปสนทนากับหลวงตามาหลายวันแล้วหลายครั้งที่คงพูดจาไม่ดีกับมิ่งแต่ที่มิ่งไม่ถือโกรธเพราะคิดว่าคงเป็นพวกปากร้ายใจดีครั้งหนึ่งเขาเคยเข้าป่าล่าสัตว์กับคงเขาก็เกือบจะโดนหมูป่าขวิดจากด้านหลังดีแต่ว่าคงเข้ามาช่วยจัดการหมูป่าให้เสียก่อนเขาจึงได้รอดจากการบาดเจ็บมาได้มิ่งจึงไม่เคยโกรธเพื่อนเพราะถือว่าคงนั้นเป็นเพื่อนที่มีบุญคุณกับเขาด้วยคำพูดของคงที่ล้อเลียนมิ่งว่าถ้าแม่ของมิ่งตายมิ่งคงจะบวชเพราะมิ่งดูจะเป็นคนฝักใฝ่ธรรมะแต่ยังไม่เป็นจริงตามนั้นเพราะแม่ของมิ่งยังแข็งแรงดีแม้จะอายุมากแล้วก็ตามและตอนนี้มิ่งก็เกิดไปชอบพอกับเฟื่องลูกสาวแม่ค้าขายขนมในตลาดเสียก่อนซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คงยอมไม่ได้เพราะคงเองก็หมายปองแอบเมียงมองแม่เฟื่องมาพักใหญ่แล้วเช่นกันเพราะเฟื่องเป็นหญิงสาวที่หน้าตาสะสวยพูดจาอ่อนหวานกิริยามารยาทก็เรียบร้อยงานบ้านงานเรือนก็ไม่เป็นสองรองใครมีหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่พากันมาขายขนมจีบให้เฟื่องมากมายแม้แต่คงเองก็ยังไปเที่ยวไล้เที่ยวคือไปหาเธอที่บ้านอยู่บ่อยๆแต่เฟื่องก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะชอบพอกับหนุ่มคนใดทว่าพอมิ่งแสดงออกให้เห็นว่าเขาชอบเธอและอยากจะได้เธอมาเป็นภรรยา
เฟื่องกลับมีท่าทีเอียงอายและขัดเขินยามที่ได้พูดคุยกับมิ่งและใครๆต่างก็มองออกไม่ต้องให้ใครมาบอกคงก็รู้ว่าตอนนี้หญิงสาวที่เขาหมายปองกำลังสนใจเพื่อนรักของเขาอย่างไม่ต้องสงสัยคงจึงรีบชิงตัดหน้าพาพ่อกับแม่ของเขาไปทาบทามขอเฟื่องจากพ่อแม่ของเธอเขาหวังว่าหากผู้ใหญ่ได้ตกลงกันโดยมีเงินสินสอดจำนวนไม่น้อยเป็นข้อเสนอพ่อแม่ของเฟื่องก็คงจะยินดียกเธอให้กับเขาอย่างแน่นอนแต่คงคิดผิดเพราะพ่อแม่ของเฟื่องกลับบอกว่าเรื่องการสร้างครอบครัวนั้นเป็นเรื่องของคนสองคนฉันคงจะไปบังคับกะเกณฑ์ให้ลูกไปแต่งกับใครโดยที่เจ้าตัวเขาไม่รักไม่ได้ดอกพ่อของเฟื่องบอกอย่างนั้นแต่ถ้าพ่อยกลูกสาวให้แต่งงานกับลูกชายฉันรับรองว่าแม่เฟื่องจะมีความสุขไปตลอดชีวิตไม่ต้องลำบากตรากตำมีกินมีใช้สบายๆพ่อของคงเอ่ยหวานล้อมแต่พ่อแม่ของหญิงสาวก็ยังยืนกรานคำเดิมว่าจะยกเรื่องนี้ให้ลูกสาวเป็นคนตัดสินใจเท่านั้นเมื่อโดนปฏิเสธแบบไม่ไว้หน้าเช่นนั้นพ่อกับแม่ของคงก็เสียหน้ามากรีบบอกให้ลูกชายกลับบ้านพร้อมกันทันทีทว่าหลังจากนั้นไม่นานข่าวเรื่องพ่อแม่ของเฟื่องยอมยกหญิงสาวให้แต่งงานกับมิ่งก็มาเข้าหูคงจนได้คงนั้นโมโหแสนจะโมโหและรีบไปหาเพื่อนที่บ้านทันทีเอ็งเป็นเพื่อนประสาอะไรวะจะตบจะแต่งอยู่แล้วแต่ข้ากลับต้องไปรู้ข่าวเองจากคนอื่นว่าเองคบหาดูใจกับแม่เฟื่องมานานจนถึงขั้นสู่ขอแต่งงานกันคงพยายามข่มโทสะพยายามทำทีเป็นเอ่ยตัดพ้อเพื่อนรักทั้งที่ในใจนั้นทั้งโกรธทั้งแค้นที่มิ่งมาแย่งชิงผู้หญิงที่เขาหมายปองไปเสียแล้วข้าก็ไม่เคยปิดบังเองนะเรื่องที่ข้ากำลังคบหาดูใจกับแม่เฟื่องเองก็น่าจะเห็นแล้วแม่เฟื่องเองก็มีใจข้าก็เลยคิดว่าไม่อยากเสียเวลาอีกต่อไปก็ให้แม่ไปสู่ขอเฟื่องจะได้แต่งงานสร้างครอบครัวกันเสียทีข้าดีใจด้วยก็แล้วกันคงกัดฟันเอ่ยแสดงความยินดีออกไปทั้งที่ในใจนั้นเต็มไปด้วยไฟแค้นแม้คงจะไปร่วมงานแต่งของเฟื่องกับมิ่งเพื่อนรักเหมือนว่าเขายินดีด้วยแต่เขาก็กลับมากินเหล้าเมาหัวราน้ำอยู่หลายวันเพราะอกหักจากการที่เฟื่องไม่ยอมรับรักไม่ยอมรับที่ครอบครัวเขาไปสู่ขอแต่กลับเลือกมิ่งเพื่อนของเขาที่ฐานะก็ยากจนกว่าทั้งยังมีภาระต้องเลี้ยงดูแม่แก่ๆอีกคนคงเที่ยวพูดไปทั่วว่าอีกหน่อยเฟื่องก็จะรู้เองว่าการเลือกมิ่งนั้นเป็นเรื่องที่ผิดพลาดอย่างที่สุดและเธอจะต้องทนกัดก้อนเกลือกินกับมิ่งไปอีกนานอย่างแน่นอนเพราะไม่มีวันที่มิ่งจะมีเงินทองมากพอที่จะเลี้ยงดูเฟื่องให้สบายมิ่งไม่ได้สนใจคำถากถางของเพื่อนรักที่มีคนมาเล่าให้ฟังเพราะรู้ดีว่าคงจะเสียใจที่ตนเองไม่สมหวังตรงกันข้ามกับเฟื่องที่ไม่ชอบนิสัยอันธพาลขี้แพ้ชวนตีของคงอย่างที่สุดคงทำใจอยู่นานก่อนที่เขาจะมาหามิ่งที่บ้านแล้วเอ่ยปากขอโทษมิ่งกับเฟื่องที่เขาพูดจาไม่ดีไปแบบนั้นทั้งมิ่งและเฟื่องเอ่ยปากยกโทษให้แต่เฟื่องยังคงไม่เชื่อเต็มร้อยว่าคงจะเปลี่ยนนิสัยตัวเองได้หญิงสาวจึงไม่เคยวางใจคงแต่ก็ไม่กล้าเอ่ยปากเตือนสามีเพราะรู้ดีว่าทั้งสองเป็นเพื่อนรักกันมานานคงทำตัวเหมือนเดิมไปมาหาสู่กับมิ่งเสมอและออกไปล่าสัตว์ในป่าด้วยกันเรื่องดำเนินไปอย่างนี้เป็นปกติจนกระทั่งเฟื่องตั้งท้องมิ่งก็เริ่มคิดว่าเขาควรจะเลิกล่าสัตว์ได้แล้วเพราะกลัวว่าผลกรรมจะมาตกกับลูกที่กำลังจะเกิดพอมิ่งเอ่ยปากกับคงเรื่องที่จะเลิกล่าสัตว์คงก็ตัดพ้อว่าแล้วเขาจะไปล่าสัตว์กับใครหากมิ่งเลิกล่าสัตว์เพราะทุกครั้งที่เข้าป่าด้วยกันต่างฝ่ายต่างจะระวังภัยให้กันทำให้ทั้งสองไม่เคยได้รับอันตรายมิ่งบอกว่าจะหารับจ้างทำงานอย่างอื่นแทนส่วนคงถ้ายังจะล่าสัตว์เหมือนเดิมก็ให้เขาไปพร้อมกับเพื่อนคนอื่นในหมู่บ้านคงยังอ้อนวอนขอให้มิ่งเข้าป่าไปล่าสัตว์ด้วยกันจนสุดท้ายมิ่งก็ใจอ่อน
เมื่อคงบอกว่าให้ไปล่าสัตว์ด้วยกันเป็นครั้งสุดท้ายเฟื่องเองก็เอ่ยปากห้ามแล้วแต่มิ่งบอกว่าไม่อยากหักหาน้ำใจเพื่อนรักอย่างคงก็เลยยอมไปเป็นเพื่อนคงอีกครั้งดังนั้นเฟื่องเลยบอกให้สามีคอยระวังตัวให้ดีแต่มิ่งก็ยังบอกอีกว่าทุกครั้งเวลาที่เข้าป่าล่าสัตว์พร้อมกับคงเขาไม่เคยกลัวอันตรายเลยเพราะต่างฝ่ายต่างช่วยกันคอยระวังภัยและแม้ในวันที่เขาเกือบมีอันตรายคงก็ช่วยให้เขารอดพ้นมาแล้วมิ่งเข้าป่ากับคงตั้งแต่เช้ามืดโดยปกติเขาจะอยู่ค้างคืนบนห้างในป่ากับคง1 คืนแล้วจะกลับในวันรุ่งขึ้นทว่าพอพ้นวันที่2เฟื่องก็กังวลใจเพราะมิ่งกับคงยังไม่ออกมาจากป่าจนกระทั่งวันที่3คงจึงได้ออกมาจากป่าและมาถึงบ้านของเฟื่องในสภาพเนื้อตัวเต็มไปด้วยรอยขีดข่วนมีแผลน้อยใหญ่มากมายคงบอกกับเฟื่องว่าโดนโขลงช้างป่าเข้ารุมทำร้ายเขากับมิ่งต่างวิ่งหนีกันไปคนละทิศละทางตัวเขาต้องวิ่งหนีเข้าป่าไผ่เพื่อให้พ้นจากการไล่กวดของช้างป่าแล้วตอนนั้นเขาก็ได้ยินเสียงมิ่งร้องโหยหวนเหมือนกำลังตกอยู่ในอันตรายแต่เขาก็ออกจากกอไผ่ไม่ได้จนกระทั่งโขลงช้างป่าไปแล้วก็รีบออกมาตามหามิ่งเขาพยายามหาอยู่หลายรอบแต่ก็ไม่เจอจนกระทั่งมาถึงริมขอบเหวก็เห็นรอยเลือดแล้วก็รอยเหมือนมีอะไรบางอย่างกลิ้งตกลงเหวไปฉันคิดว่ามิ่งคงจะตกลงเหวไปก็เลยพยายามจะปีนลงไปช่วยพยายามร้องตะโกนเรียกแต่ไม่มีเสียงตอบฉันรออยู่จน2 วันผ่านไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยฉันคิดว่าแม่เฟื่องคงต้องทำใจแล้วล่ะว่ามิ่งจากเราไปแล้วเฟื่องไม่ได้พูดอะไรออกมาสักคำเธอไม่ได้ร้องไห้ฟูมฟายให้คงเห็นได้แต่ถามถึงข้าวของส่วนตัวของสามีที่คงก็บอกว่าไม่มีอะไรหลงเหลือให้เขาได้หยิบจับกลับมาให้เธอเลยจากนั้นเฟื่องก็ขอบคุณเขาที่อุตส่าห์มาบอกข่าวทั้งที่ตัวเองก็เจ็บตัวมากคงยังรั้งรออยู่ที่บ้านของเฟื่องแต่หญิงสาวก็ไม่ได้พูดอะไรมากกว่าให้เขารีบกลับบ้านไปรักษาตัวเสียคงจึงต้องลากลับบ้านไปอย่างเสียไม่ได้เมื่อคงกลับบ้านไปแล้วเฟื่องก็เข้าไปกอดแม่ของมิ่งร้องไห้ออกมาอย่างหนักเพราะคิดว่าสามีได้จากไปแล้วโดยที่ไม่มีโอกาสได้ดูหน้าตาของลูกที่ยังอยู่ในท้องเธอเป็นหญิงอ่อนแอแม่ของมิ่งก็แก่มากแล้วจะเข้าไปตามหาเขาในป่าก็เป็นเรื่องที่เธอไม่สามารถทำได้สุดท้ายจึงได้แต่ทำบุญกรวดน้ำให้มิ่งจากไปอย่างสงบสุขหลังจากคลอดลูกแล้วเฟื่องก็ให้แม่ของมิ่งช่วยเลี้ยงหลานและเธอก็ได้กลับไปทำขนมขายที่ตลาดโดยที่คงจะพยายามมาเที่ยวไล้เที่ยวคือขายขนมจีบให้เธออยู่เป็นประจำเฟื่องไม่สนใจมองคงเธอมีท่าทีเฉยเมยไม่ให้ความหวังกับเขาแม้ว่าคงจะพยายามซื้อข้าวของมาฝากเธอและลูกทั้งยังเพียรบอกว่าเขาพร้อมจะดูแลเธอและลูกโดยไม่นึกรังเกียจว่าเธอเป็นแม่ม่ายแม้กระทั่งแม่ของมิ่งเขาก็ยินดีจะดูแลเป็นอย่างดีเช่นกันหญิงสาวขอบคุณเขาแต่ไม่ตอบรับไมตรีนั้นแม้เวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่ก็ตามเวลาผ่านไปร่วมครึ่งปีจู่ๆวันหนึ่งก็มีชายผมเผ้ายาวรุงรังเดินมาที่บ้านของมิ่งทันทีที่แม่ของเขาได้เห็นหน้าเห็นตาชายคนดังกล่าวชัดๆนางก็ร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจมิ่งลูกแม่ลูกหายไปไหนมาลูกยังไม่ตายนางร้องไห้ด้วยความดีใจแล้วเข้าไปลูบหน้าลูบตาลูกชายด้วยมือไม้ที่สั่นเทาจากนั้นแม่ของมิ่งก็ถามไถ่เรื่องราวว่าเป็นมาอย่างไรทำไมคงถึงได้มาบอกว่ามิ่งโดนช้างป่าไล่จนตกเหวและตายไปแล้วมิ่งจึงได้บอกความจริงกับแม่ว่าเขาโดนคงลอบทำร้ายใช้หน้าไม้ที่ยิงสัตว์ป่ามายิงใส่เขาด้านหลังพอเขาหันไปเห็นก็ตกใจมากพยายามหนีแต่ก็พลัดตกหน้าผาไปเสียก่อน
แม่ของมิ่งพอได้ฟังก็แค้นใจเพื่อนรักของลูกชายมากเพราะอีกฝ่ายกล้ามาโกหกได้หน้าตาเฉยว่าลูกชายของนางหนีช้างป่าจนตกเหวแล้วยังมาทำก็ร่อก็ติดกับสะใภ้ของนางอีกด้วยแต่นางก็ได้บอกให้ลูกชายเข้าไปหลบในบ้านเสียก่อนแล้วคอยดูว่าคงจะมีท่าทีอย่างไรไม่นานนักเฟื่องก็หาบขนมกลับมาที่บ้านโดยมีคงเดินตามมาไม่ห่างและพยายามจะช่วยเฟื่องถือของแต่เฟื่องก็ไม่เคยรับความช่วยเหลือจากเขาแม่เฟื่องไม่น่าจะใจจืดใจดำกับฉันเลยฉันจริงใจกับแม่มาตลอดไม่รังเกียจที่แม่เป็นแม่ไม้แล้วทำไมแม่ไม่เห็นใจฉันบ้างฉันยังไม่คิดจะมีสามีใหม่ดอกลูกฉันยังเล็กผัวก็เพิ่งตายถ้ายังอยากจะไปมาหาสู่กันอยากมาเยี่ยมแม่ของพี่มิ่งก็อย่าได้มาพูดขอแต่งงานกับฉันเลยเฟื่องเอ่ยแบบไม่มีเยื่อใยก่อนจะวางหาบลงที่แคร่หน้าบ้านคงที่อดทนง้อเฟื่องมาหลายวันก็ทนไม่ไหวประกอบกับเพิ่งดื่มเหล้ามากรึ่มๆเลยเข้ามาจับไม้จับมือเฟื่องทำท่าจะลวนลามแต่แล้วคงก็ต้องตกใจจนหน้าซีดหยุดการกระทำทุกอย่างเมื่อได้ยินเสียงตวาดดังมาจากในบ้านปล่อยมือเมียกูนะไอ้คงไอ้เพื่อนทรยศสิ้นเสียงพูดมิ่งก็ปรากฏตัวขึ้นที่หน้าเรือนคงหน้าซีดเผือดรีบยกมือขึ้นไหว้ปลกปากก็ร้องรำพันผีหลอกผีหลอกกูไม่ใช่ผีกูยังไม่ตายแต่ถ้ามึงยังไม่รีบใส่หัวไปให้พ้นจากเรือนกูจะฆ่ามึงให้ตายเป็นผีก็วันนี้แหละไอ้เพื่อนทรยศมึงลอบทำร้ายกูตั้งใจให้กูตายแล้วจะมารวบหัวรวบหางเมียกูเหรอถ้ามึงไม่อยากถูกคนของหลวงลากคอเข้าตะแลงแกงมึงก็รีบไปเสียแล้วอย่ามาให้กูเห็นหน้าอีกมิ่งตวาดเสียงดังพร้อมกับใช้มีดยาวชี้หน้าคงขาสั่นด้วยความกลัวยกมือไหว้แล้วรีบวิ่งหนีไปจากหน้าบ้านทันทีส่วนเฟื่องก็รีบเข้ามากอดสามีด้วยความตื่นเต้นดีใจที่ได้เห็นว่าเขายังมีชีวิตอยู่จากนั้นมิ่งก็เล่าให้ฟังว่าเขาโดนยิงที่หลังเป็นแผลใหญ่ซ้ำยังตกเหวดีที่มีชาวบ้านชาวดอยมาช่วยเอาไว้พาเขาไปรักษาตัวอยู่นานกว่าแผลจะหายดีพอหายแล้วเขาก็รีบกลับมาบ้านหาทุกคนและได้เห็นว่าคงเป็นคนเลวได้มากแค่ไหนแม้แม่กับภรรยาจะบอกให้เขาเอาเรื่องคงโดยไปบอกผู้ใหญ่บ้านให้ไปแจ้งกับทางการแต่มิ่งบอกว่าไม่มีหลักฐานใดๆที่จะเอาผิดคงได้อีกทั้งยังไม่มีพยานเขาคงต้องรอให้เวรกรรมจัดการกับคงเองอีกอย่างคงก็ไม่น่าจะกล้ามายุ่มย่ามกับทุกคนอีกแล้วแม้จะไม่ได้อย่างใจแต่เฟื่องก็เห็นด้วยกับสามีแล้วต่อมาไม่นานเวรกรรมก็ทำงานตอบสนองคงอย่างที่มิ่งเอ่ยปากเพราะคงออกไปล่าสัตว์ในป่ากับเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งเขาถูกช้างป่าที่ตกมันกระทืบจนร่างกายแหลกเหลวตายอย่างอนาถในป่านั่นเองตอนที่เพื่อนช่วยกันพาร่างของเขากลับมาที่บ้านก็แทบไม่มีใครจำเขาได้มิ่งและทุกคนในครอบครัวจึงได้เอ่ยอโหสิกรรมให้กับคงเพื่อนรักที่เคยเติบโตมาด้วยกันแต่ก็เป็นเพื่อนทรยศที่หมายจะเอาชีวิตเขาทว่าสุดท้ายก็ได้รับผลกรรมตอบแทนอย่างสาสม